ขอบคุณพี่สาวนะครับที่ให้ทิปคนละ20 บาทนะครับนักร้องนักดนตรี400 บาทนะครับขอบคุณมากไปครับขอเพลงพี่สาวของานเพลงมาขอเป็นจังหวะมาก็ได้สาววัดเบิร์นขายเหล้า